ำนะคะยำมาทุกคนชิมก่อนคำแรกเป็นอย่างไรก้อยเนื้อปีใหม่แซ่บมาพี่น้องขมดีกินเลยกระเทียมชิมอีกรอบนึงลูกค่อยๆเลยลูกที่ดูอะไรจืดเค็มอีกนิดนึงโอ้ยเนื้อแซ่บนั่งสิมาอีกอยู่พี่น้องรอเหลืออะไรเหลืออะไรซุปน้ำไม้ผัดน้องตับสดๆข้าวผัดกะเพราแต่ผมดูมามีแกงอ่อมปลาหมึกแมงไม่มันถุงอ่ะอันผมแล้วอันที่สิบผมหนูไปไหนอ่ะเวลาแม่เนี่ยเอาไปดีจะได้ไม่จิ้มข้าวผมจะได้ไม่จิ้มลงแต่ก็แม่ยังไม่ละลายลิ้นหมูเนี่ยสาวก็ถือเลขมันมาเลี้ยงยำนี่ก็แซ่บแซ่บแซ่บจริงไหมจริงไหมใช้ซ่อมบอกว่าเจ็บตีนเลยเด้อเจ็บตีนเด้อแต่โทรศัพท์มันหล่นใส่นี่แต่อร่อยไหมคะอร่อยค่ะหอยแมงผู้ หอยนิวซีแลนด์ต้องโซขนาดนั้น
แลน ไป ด์ ฮะ หอยนิวซีแลนด์ นี่ป้ากินให้ไง หอยใหญ่พี่น้อง ไข่มันพูดนะ ตัวเดียวมาแล้วบอกระวังกล้องแม่แล้วลูกค่อยวางเด้อค่อยวางเอาไม้มาแล้วเอาไม้ก็หล่นอันนี้มาวางเลยอย่างนั้นกบทอดกระเทียมชิมซุปหน่อไม้ก่อน พ่อเคยกินนะ เป็นจริงเดี๋ยวข้าวนอกแกงออกไม่ต้องส่วนใหญ่หรอกเอาเสร็จแล้วอ่อนใช่ประเภทจีกข้าวผัดกะเพราน้อยๆคนเอ้าพอแล้วมันเสือเนี่ยปลาหมึกอ่ะคอมโบจะเสร็จปลาไม่บอกเขาใส่เครื่องใต้เยอะเลยก็พอแถวนั้นนึกถึงไอ้กิ่ง ใช่ไหมแม่แบบ หอมไม่เชียว เขาใส่กระเทียมเยอะนะ กินแม่คุกน้ำไม้เนี่ยแซ่บไม่เห็นดันโต๊ะโทรศัพท์แม่นะหนูจะดันโต๊ะโอ้ยกินเบิร์ดมาเอาน้ำปลาออกจากการเผาผู้ลิ้นหมูแซ่บจังปะน้ำปลา เอาน้ำปังใส่นี่เราบ้านจ๋านี่น้ำปลาพอดีเลยใช่ไหมนี่น้ำปลาพอดีเลยใส่หมดเลย คน น้ำใส่ ดีกว่าหัน พอดีแล้วแม่ซิมมันแซ่บดอกไม้ก็แซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวมั้ง มันมีกล่องอยู่ค่อยๆเอามาเด้อ เอาคนเดียวให้น้อง เบิดเหรอ เอาอีก เอากล่องเอากล่องย่านบ่เบิดเอ้าน้องครับเอาข้าวเหนียวข้าวเหนียว2 ครบแซ่บจ้ะ
เบิดแล้วเข้าเหลือเต็มเข้ากินบอสนะ พี่เจ้าเจ้ากินซอยน้องพ่อแม่พี่เจ้าแม่ว่าอิ่มแล้วล่ะกินร้านเอาได้ก่อน กินไหมเนี่ยฮะ บ้าง บ่ เนาะ เอา